สร้างความสำเร็จได้เริ่มต้นที่การรู้สึกดีเมื่อคุณไม่มีเป้าหมายที่แน่นอนว่าคุณทำสิ่งนี้ไปทำไมโอกาสที่คุณจะผัดวันประกันพรุ่งมันจะสูงมากๆครับถึง 90% เลยความกลัวคือหนึ่งในอารมณ์ด้านลบที่ฉุดรั้งศักยภาพของมนุษย์มากที่สุดระวังการผัดวันประกันพรุ่งเพราะเวลาที่คุณไม่ทำอะไรมันง่ายมากที่เราจะเฉื่อยชาและผัดผ่อนอีกหากวันนี้เราผัดวันประกันพรุ่งนี้เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเราจะไม่ทำอีกถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องเริ่มที่การรู้สึกดีก่อนครับแล้วถึงจะประสบความสำเร็จจบครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ล้อเล่นครับนี่คือหนังสือ Feel Good Productivity ที่เราจะมาพูดคุยกันสร้างความสำเร็จได้เริ่มต้นที่การรู้สึกดีเอาแบบนี้ก่อนแล้วกันครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังเห็นภาพมากขึ้นเคยรู้สึกว่าต้องทำงานบางอย่างให้สำเร็จท่ามกลางความเครียดไหมครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้มันเกิดอะไรขึ้นครับ1คือคุณไม่มีความสุข2คือคุณหมดไฟเร็วมากเลยกว่าจะไปถึงความสำเร็จนั้นและ3คุณรู้สึกว่างานที่คุณเคยสนุกกับมันคุณไม่สนุกอีกแล้วมันเป็นความรู้สึกที่น่าเจ็บปวดใช่ไหมครับซึ่งหนังสือเล่มนี้แหละครับจะทำให้พวกเราหลุดออกจากบ่วงกรรมนั้นได้โดยอัตโนมัติเลยซึ่งคุณผู้ฟังจะได้กลยุทธ์ไปปรับใช้นะครับก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันต่อครับผมมีสิ่งสำคัญในการพัฒนาตัวเองของทุกท่านนี่คือหนึ่งในซัพพลีเมนต์ที่ผมใช้ในกิจวัตรยามเช้าซึ่งอาหารเสริมตัวนี้คือกิงโกบิโลบาจากแบรนด์ Clarity ครับหรือสารสกัดจากใบแปะก๊วยจากงานวิจัยครับได้ค้นพบว่ากลไกสำคัญของกิงโกบิโลบาคือการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนเลือดไปสู่สมองและแน่นอนเมื่อประสิทธิภาพการไหลเวียนเหล่านี้ดีขึ้นออกซิเจนก็สามารถไปเลี้ยงสมองของคุณได้ดีขึ้นถูกต้องไหมครับดังนั้นเมื่อมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เราจะเห็นว่าทั้งชาวจีนและชาวญี่ปุ่นได้ใช้สารสกัดจากใบแปะก๊วยมาอย่างยาวนานและทุกวันนี้ก็ยังมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันและแน่นอนครับสำหรับตัวผมเองการเริ่มกิจวัตรยามเช้าด้วยกิงโกบิโลบาคือส่วนหนึ่งของรูทีนที่สำคัญครับเพียงวันละ1แคปซูลในตอนเช้าเพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้ความคิดที่มีประสิทธิภาพทุกท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.clarity.asia/The Library Learn ครับหรือคลิกลิงก์ที่ description ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้และเรามาเรียนรู้กันต่อครับเริ่มครับเฟสแรกเลยก็คือ boost your power ต่อไปนี่คือกลยุทธ์ที่จะทำให้คุณสามารถยกระดับพลังงานของตัวคุณเองซึ่งหนังสือเล่มนี้ครับคุณอาลีอับดาวเขาได้บอกว่าลำพังงานที่คุณทำมันมีความจริงจังอยู่แล้วถูกต้องไหมครับผมเชื่อว่าหลายท่านอยู่ในช่วงของการทำงานยิ่งถ้าคุณเป็นผู้บริหารเป็นหัวหน้าเป็นผู้ประกอบการความรับผิดชอบคุณจะเยอะความจริงก็คือคนที่เป็นผู้ประกอบการหน้าหมดไฟมากครับเพราะความรับผิดชอบเขาเยอะแล้วก็ด้วยความที่หน้างานมันกว้างมันจะมีหลายงานที่เขาไม่ได้อยากทำแต่เขาจะต้องทำลองเอากลยุทธ์นี้ไปใช้ครับข้อแรก if you want to success without burnt out deal with your work with good feeling ถ้าคุณอยากสำเร็จโดยที่ชีวิตไม่พังจงให้ความรู้สึกดีมาก่อนความสำเร็จความสุขต้องมาก่อนเงินนั่นเองครับมันอาจจะฟังดูย้อนแย้งครับคำว่าความสุขกับความรู้สึกดีในที่นี้ทำยังไงก็ได้อย่าสูญเสียความสนุกในการทำงานของคุณอันนี้คือคีย์คอนเซปต์แรกครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองดูงานที่ท่านกำลังทำอยู่ในตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามลองดูหน่อยครับว่างานนั้นมันจะสนุกมากขึ้นอย่างไรได้บ้างยกตัวอย่างครับอย่างผมอัดพอดแคสต์ผมเท่าที่จำความได้ก็น่าจะทำมา 2-3 ปีแล้วทำมาเป็นพันๆคลิปคุณผู้ฟังลองคิดดูครับถ้าคุณจะต้องอัดพอดแคสต์ทุกวันแล้วก็เป็นหนังสือเล่มใหม่ๆคุณจะต้องอ่านหนังสือคุณจะต้องเตรียมสคริปต์แล้วคุณทำมาเป็นปีๆคุณว่าคุณจะมีโอกาสเบื่อไหมครับก็ไม่ใช่ทุกวันที่ผมอยากทำพอดแคสต์ครับแต่อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ผมใช้แล้วกันนะครับถ้าอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตจุดที่สำคัญในการทำพอดแคสต์คือรูปแบบการสื่อสารของผมจะไม่เหมือนเดิมเลยเดือนนี้อาจจะเป็นอีกแบบนึงเดือนหน้าอาจจะเป็นคนละแบบ
ลองดูคลิปในช่วงปีที่แล้วก็ได้ครับแนวทางการสื่อสารแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมันคือสิ่งที่ผมตั้งใจที่จะท้าทายตัวเองครับอย่างแรกเลยคือเปลี่ยนโทนเสียงให้น่าฟังมากขึ้นเริ่มเพิ่มช่วงเวลาในการที่ทำเวิร์กช็อปให้คุณผู้ฟังได้ลงมือทำระหว่างคลิปไปด้วยผมรู้สึกว่ามันสนุกมากขึ้นมากกว่าการที่จะนั่งก้มหน้าก้มตาอัดพอดแคสต์ไปวันๆอันนี้คือตัวอย่างครับและผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคุณผู้ฟังได้ลองดูครับงานที่คุณทำอยู่มีส่วนไหนบ้างที่คุณพอจะพัฒนาจุดเล็กๆน้อยๆและเอาไปต่อยอดได้หากเรารู้สึกว่างานที่เราทำอยู่มันไม่ได้มีพัฒนาการอะไรขึ้นเลยนั่นแหละครับตัวการที่ทำให้เราหมดไฟอันนี้คือข้อแรกครับรับมือกับงานด้วยความสนุกหากคุณเป็นผู้ประกอบการเป้าหมายขององค์กรคุณคืออะไรกลยุทธ์ที่คุณจะไปใกล้กับวิสัยทัศน์นั้นมากขึ้นทุกวันนี้ต้องทำอะไร1 2 3 4การมีแผนแบบนี้งานที่คุณทำมันจะมีความสนุกขึ้นหรือถ้าคุณเป็นคนทำงานประจำนะครับแม้แต่ call center ก็สามารถที่จะทำให้งานตัวเองสนุกขึ้นได้จิตวิทยาการเป็น call center ที่ดีครับทุกๆครั้งเวลาพูดแม้จะเป็นการพูดผ่านโทรศัพท์แต่ถ้าคุณยิ้มน้ำเสียงก็จะเปลี่ยนแล้วลูกค้าก็จะรู้สึกได้แล้วการที่คุณส่งมอบความรู้สึกดีๆเหล่านี้ให้ลูกค้าไปบ่อยความรู้สึกดีเหล่านั้นจะกลับมาที่คุณในฐานะที่คุณเป็น call center โอกาสเต็มไปหมดเลยครับทุกท่านรับมือกับงานด้วยความสนุกครับกลยุทธ์ที่2 Tree Model to boost your spirit ต่อไปนี้คือ3วิธีในการใส่ spiritual ครับหรือใส่จิตวิญญาณของท่านลงไปในงานข้อแรกจำลองบทบาทครับอันนี้น่าจะเป็นอีกคีย์ไอเดียหนึ่งที่น่าสนใจมากการจำลองบทบาทผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงเกมสักเกมหนึ่งครับที่คุณจะต้องสวมบทบาทตัวละครตัวนั้นอาจจะเป็นนักรบเป็นตำรวจเป็นพ่อค้าเป็นนักเวทเป็นหมอเป็นพยาบาลอะไรก็ว่ากันไปทีนี้คุณจะมีบุคลิก8แบบครับที่คุณสามารถเลือกและเอามาปรับใช้กับการทำงานบุคลิกตัวแรกครับก็คือนักสะสมบุคลิกนักสะสมครับชอบเก็บรวบรวมและจัดระเบียบชอบกิจกรรมอย่างการค้นหาอะไรสักอย่างหรือชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เอามาเก็บเป็นลิสต์ไว้ของตัวเองบุคลิกที่2นักแข่งขันนักแข่งขันชอบเล่นเกมและกีฬาสนุกกับการได้พยายามสุดความสามารถและชัยชนะคนที่ชอบแข่งขันนะครับอย่างแรกเลยคือคู่แข่งของเราไปถึงไหนเราจะต้องแซงคู่แข่งของเราให้ได้นี่ก็คือบุคลิกภาพแบบที่2บุคลิกภาพแบบที่3ครับนักสำรวจชอบเตะไปเรื่อยๆชอบออกไปสถานที่ใหม่ๆและสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นการขับรถไปเที่ยวไกลๆการประจนภัยไปแบบอื่นๆนี่ก็เป็นอีกบุคลิกภาพหนึ่งแบบที่4นักสร้างสรรค์ครับคนที่อยู่ในทีม R&D จะชอบสร้างบุคลิกแบบนี้ชอบการประดิษฐ์สิ่งต่างๆใช้เวลาเป็นชั่วโมงในกับการคิดค้นสิ่งใหม่ๆบุคลิกภาพที่5นักเล่าเรื่องครับนักเล่าเรื่องจะมีจินตนาการบันเจิดอยู่ตลอดเวลาและใช้มันสร้างความบันเทิงให้ผู้อื่นหากคุณอยากสวมบุคลิกภาพตัวเองเป็นนักเล่าเรื่องคุณจะต้องหาพื้นที่หรือหาเวทีให้ตัวเองในการ storytelling กับผู้อื่นอย่างที่6ผู้สร้างเสียงหัวเราะคนเฮฮานั่นเองคนเหล่านี้จะพยายามทำให้ผู้คนหัวเราะและอาจจะเล่นมุกพาเล่นเกมอะไรก็ตามบุคลิกภาพที่7ผู้บริหารชอบวางแผนจัดระเบียบและนำคนอื่นๆซึ่งเหมาะกับการทำกิจกรรมที่หลากหลายตั้งแต่การกำกับการแสดงไปจนถึงการบริหารองค์กรและบุคลิกภาพแบบที่8ครับผู้รักการเคลื่อนไหวชอบใช้ร่างกายเยอะๆนั่นเองชอบขยับเป็นคน proactive ทีนี้แหละครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองดูว่าคุณชอบบุคลิกแบบไหนแล้วคุณอยากที่จะสวมบทบาทเป็นใครในแต่ละบุคลิกและลองเอาไปใช้กับงานดูครับมันจะเหมือนกับการที่คุณเล่นเกมแล้วพยายามสวมบทบาทจำลองเลยงานมันอาจจะสนุกขึ้นก็ได้ครับต่อไปวิธีที่2มองหาความสนุกหรือความท้าทายอ่อนๆในงานเหมือนที่ผมกล่าวไว้ในตอนแรกเลยครับงานทุกงานมีจุดที่คุณสามารถเพิ่มระดับความท้าทายศักยภาพของตัวเองได้และวิธีที่3ถ้างานของคุณมันกดดันมาก
ลองดูครับว่าความกดดันจริงๆแล้วมันมาจากตัวคุณเองหรือมาจากคนอื่นลดความกดดันครับคุณไม่จำเป็นจะต้องรับมือกับทุกอย่างด้วยความตึงเครียดอีกครั้งนะครับคุณไม่จำเป็นต้องรับมือกับทุกอย่างด้วยความตึงเครียดอันนี้เป็นอีกปรัชญาชีวิตที่ผมได้เจอตั้งแต่บริหารองค์กรมาสักพักนะครับต่อให้เราไม่เครียดกับปัญหาเราก็ยังสามารถหาทางแก้มันได้อยู่ดีและถ้าเราเครียดการที่เราจะแก้ปัญหานั้นเราจะทุกข์ระทมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเสียอีกดังนั้นครับต่อให้คุณไม่เครียดปัญหามันก็จะได้รับการแก้ไขถ้าคุณเลือกที่จะลงมือทำเอาล่ะครับเรามากันที่ข้อที่3อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณสนุกกับงานที่ทำหรือถ้าคุณผู้ฟังเป็นผู้นำนะครับคุณสามารถทำให้ผู้ตามของคุณสนุกกับงานของตัวเองได้ด้วยสิ่งนี้ครับเพิ่มความเป็น owner หรือเพิ่มความเป็นเจ้าของกับงานที่เขาทำอยู่เพื่อให้คุณเข้าใจสิ่งนี้ผมจะขออนุญาตนำงานวิจัยจาก Thinking Fast and Slow นะครับชื่อว่า Lottery Research เขาให้คนกลุ่ม2กลุ่มครับแล้วก็แจกลอตเตอรี่เปล่าๆแจกกระดาษเปล่าครับแล้วก็ให้เขียนเลขกลุ่มที่1ให้เขียนเลขด้วยมือกับกลุ่มที่2ไม่ได้ให้เขียนแต่สุ่มตัวเลขให้และทีนี้โจทย์ต่อไปก็คือเขาให้ผู้รับการทดลองเอาลอตเตอรี่ที่เขาได้รับเนี่ยแหละขายและให้กำหนดราคาเลยว่าจะขายเท่าไหร่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับคนที่ถือลอตเตอรี่ที่เขียนด้วยลายมือตัวเองจะขายแพงกว่าคนที่ไม่ได้เขียนด้วยลายมือตัวเองหรือได้รับตัวเลขที่สุ่มมาให้เลยสิ่งนี้บอกอะไรรู้ไหมครับอะไรที่เป็นสิ่งของที่เราได้มีโอกาสลงแรงลงทุนหรือได้สร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรกับสิ่งนั้นด้วยตัวเองเราจะรู้สึกผูกพันกับสิ่งนั้นแล้วของชิ้นนั้นจะมีมูลค่ามากขึ้นทางความรู้สึกครับทีนี้เรามาลองดูการเปรียบเทียบกับงานสมมุติผมเป็นผู้นำแล้วผมต้องให้ผู้ตาม2คนนี้ทำงานบางอย่างคนแรกผมมอบหมายงานให้ผมให้โจทย์ผมให้วิธีแล้วผมก็ไปบอกว่าเขาจะต้องทำ1 2 3 4บางทีผมก็ไปลงมือทำให้ด้วยเพื่อที่ว่าไม่อยากให้เขาผิดพลาดกับคนที่2ผมมอบหมายโจทย์ผมมอบหมายงานให้เขาและผมก็ให้ความเชื่อใจไม่ไป micro management แต่จะคอยสนับสนุนอยู่ห่างๆผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือคนที่2จะรู้สึกสนุกกับงานของตัวเองมากขึ้นแน่นอนครับเขาอาจจะมีโอกาสที่จะทำผิดพลาดมากขึ้นด้วยแต่ความผิดพลาดมันก่อให้เกิดนวัตกรรมครับหากการผิดพลาดนั้นเป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้นี่แหละครับคือความเป็นเจ้าของลองดูครับงานที่คุณทำอยู่คุณได้รับโอกาสในการเป็นเจ้าของงานนั้นแล้วหรือยังหรือคุณได้ให้โอกาสนั้นกับผู้อื่นแล้วหรือยังเอาล่ะครับเรามาดูข้อที่4ว่าด้วยการบริหารผู้คนให้คุณมีพลังยังจำได้ไหมครับเฟสแรกที่เราเรียนกันก็คือทำยังไงเราถึงจะไม่หมดไฟเราถึงจะมีพลังผมจะถามประโยคสั้นๆนะครับคุณผู้ฟังคิดว่าความเหนื่อยใจในการทำงานจริงๆแล้วมาจากงานหรือมาจากคนครับมาจากเรื่องของคนเป็นส่วนใหญ่ถูกต้องไหมครับเพราะปัญหาเรื่องงานส่วนใหญ่เดี๋ยวเราก็หาทางแก้ได้อย่างมากงานมันก็ยุ่งงานมันก็มีเดดไลน์กระชั้นชิดแต่พอมันเป็นเรื่องของคนตบมือข้างเดียวไม่ดังถูกต้องไหมครับแล้วมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากเรื่องของคนไม่เคยเป็นเรื่องง่ายครับต่อไปนี้คือการบริหารผู้คนให้คุณมีพลังนะครับอย่างแรกเลยก็คือทำงานด้วยทัศนคติของการร่วมมือไม่ใช่การแข่งขันหรือแย่งชิงแล้วงานของคุณจะมีความหมายมากขึ้นมหาศาลครับลองดูครับว่าเพื่อนร่วมงานของคุณทำงานกับเขาด้วยความคิดแบบไหนระหว่างการร่วมมือกันหรือการแข่งขันกันหรือองค์กรของคุณสร้างวัฒนธรรมแบบไหนให้นี่แหละครับคือตัวแปรที่สำคัญมากต่อไปครับในการทำงานครับแน่นอนเราเจอคนกันเยอะคนบางคนเพิ่มพลังให้เราได้อย่างเป็นธรรมชาติในขณะที่คนบางคน
ดูดพลังเราออกไปได้อย่างเป็นธรรมชาติเช่นกันหน้าที่ที่เราต้องทำก็คือพยายามใช้เวลากับคนที่สร้างพลังให้เราให้มากที่สุดพยายามอย่าเอาตัวเองไปอยู่กับคนดูดพลังนั่นเองครับเพราะคุณต้านทานสิ่งนี้ไม่ได้พลังของคุณจะโดนดูดออกไปเรื่อยๆวิธีที่3ครับหนึ่งในวิธีที่จะทำให้วันนั้นเป็นวันของคุณก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นครับช่วยเหลือในสิ่งที่คุณไม่เดือดร้อนให้บางอย่างให้คำชื่นชมให้กำลังใจช่วยงานเล็กๆน้อยๆสิ่งเหล่านี้ได้หมดเลยครับและวิธีสุดท้ายครับสื่อสารให้มากเข้าไว้ก่อนเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะการสื่อสารในเรื่องที่ดีๆองค์กรที่มีบรรยากาศที่ไม่ค่อยดีก็คือสื่อสารแต่เรื่องที่ไม่ดีเลยไม่มีการชมไม่มีการสื่อสารเรื่องที่ดีเลยถูกต้องไหมครับและในขณะเดียวกันการสื่อสารในเชิงของการให้คำแนะนำหรือการให้ฟีดแบ็กก็ควรจะเป็นเรื่องที่ถูกสื่อสารให้บ่อยเข้าไว้ก่อนวิธีให้ฟีดแบ็กครับอันนี้วิธีพื้นฐานนะครับให้ฟีดแบ็กที่ผลงานเขาไม่ใช่ที่ตัวตนหรือถ้าใช้ภาษาบ้านเราก็คือตำหนิที่ผลงานของเขาไม่ใช่ไปตำหนิตัวตนของเขาหากมีคนเขียนรายงานการประชุมไม่ดีสิ่งที่คุณควรโฟกัสก็คือรายงานการประชุมนี้ยังมีข้อผิดพลาด1 2 3คุณพอจะแก้อย่างไรได้บ้างอันนี้คือการตำหนิที่ผลงานครับแต่ถ้าเป็นการตำหนิที่ตัวตนก็คือคุณนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะนี่แหละครับคือการตำหนิที่ตัวตนซึ่งจะให้ผลเสียมากกว่าผลดีนั่นเองอันนี้คือเฟสแรกครับในการที่จะทำให้คุณผู้ฟังเพิ่มพลังงานของตัวเองทีนี้เรามาดูเฟสที่2ผมจะพาคุณผู้ฟังปลดล็อกครับเรารู้วิธีบูสต์พลังไม่ให้หมดไฟต่อไปผมจะพาคุณผู้ฟังมาปลดล็อกศักยภาพด้วยตัวเองข้อแรกก็คือคอมมิตเมนต์ว่าด้วยความมีวินัยและความมุ่งมั่นสุดท้ายถ้าเราอยากจะทำงานให้สำเร็จมี productivity ที่ดีก็เพื่อที่เราจะต้องได้ผลลัพธ์ด้วยการมีวินัยและเราจะต้องใช้ความมุ่งมั่นสร้างผลลัพธ์นั้นมาถูกต้องไหมครับคุณผู้ฟังคิดว่าอะไรคือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความมีวินัยครับอาจจะเป็นความขี้เกียจอาจจะเป็นความเฉื่อยชาความหมดไฟแต่เราจะแทนที่ด้วยคำนี้ครับ procrastination การผัดวันประกันพรุ่งผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองเวลาที่ผัดวันประกันพรุ่งนะครับยอมรับเลยครับเราทุกคนเคยแล้วผมอยากให้คุณลองคอมเมนต์จริงๆหน่อยครับหลังจากที่คุณคุยกับตัวเองเพราะอะไรเราถึงผัดวันประกันพรุ่งกับสิ่งที่เราต้องทำผมอยากให้คุณคอมเมนต์ตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นว่าก็มีหลายคนที่เจอสถานการณ์แบบเดียวกับเราคุณจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคอมมูนิตี้นี้ด้วยทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่งครับเป็นเพราะเราไม่มีวินัยอย่างเดียวหรือเปล่าหรือมันมีอะไรหลายอย่างที่เราควรมองลึกลงไปกว่านั้นถ้าเราทำสิ่งที่สนุกเราก็คงไม่ค่อยผัดวันประกันพรุ่งถูกต้องไหมครับแสดงว่าสิ่งที่เราทำอยู่อาจจะไม่ได้ส่งมอบความสนุกให้เราหรือเปล่าเราเลยเลือกที่จะผัดวันประกันพรุ่งแม้เราจะต้องทำเรามาหาคำตอบกันครับอย่างแรกคืออันนี้คืออุปสรรคทางอารมณ์ตัวแรกครับที่ทำให้คุณผัดวันประกันพรุ่งสิ่งนั้นก็คือ uncertainty ครับหรือความไม่แน่นอนพูดง่ายๆนะครับเมื่อคุณไม่มีเป้าหมายที่แน่นอนว่าคุณทำสิ่งนี้ไปทำไมโอกาสที่คุณจะผัดวันประกันพรุ่งมันจะสูงมากๆครับถึง 90% เลยโดยเฉพาะการมีเป้าหมายที่ไม่แน่นอนคือสาเหตุสำคัญที่เราจะปลดล็อกศักยภาพตัวเองไม่ได้ดังนั้นข้อแรกที่สำคัญที่จะเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งครับคุณจะต้องรู้เหตุผลในสิ่งที่ตัวเองทำเข้านี้ก่อนครับเพื่อที่จะทำให้คุณได้ลงมือทำสิ่งนี้จริงๆผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเลือกเป้าหมายที่คุณต้องการมากที่สุดในชีวิตมา1 ข้อครับข้อเดียวพอครับไม่ต้องเขียนก็ได้ครับแต่ผมอยากให้คุณคุยกับตัวเองเดี๋ยวผมให้เวลา10 วินาทีนะครับอะไรผุดขึ้นมาเลือกเป้าหมายนั้นเลยครับ
เอาละครับเยี่ยมครับทีนี้คุณผู้ฟังเลือกเป้าหมายมาแล้วนะครับผมอยากให้คุณลองถามหน่อยครับทำไมคุณถึงอยากได้เป้าหมายนี้และทีนี้สมมติคุณได้คำตอบมาแล้วนะครับเอาคำตอบนั้นแล้วก็ถามต่อว่าทำไมคุณถึงอยากได้สิ่งนี้คำตอบที่ตอบมาในตอนแรกนะครับแล้วขอให้คุณผู้ฟังลองถามทำไมเนี่ยแหละครับ5 ครั้ง5 ครั้งพอแล้วรอดูสิ่งมหัศจรรย์ครับพอสคลิปนี้แล้วก็ลองรีเฟล็กกับตัวเองได้ครับยิ่งเขียนยิ่งดีคุณอาจจะได้เจอความต้องการบางอย่างที่มันลึกลงไปในจิตใต้สำนึกก็ได้ครับถ้าคำตอบที่คุณได้มันวกไปวนมาลองตอบแบบไม่วนดูครับมันพอจะเป็นอะไรไปได้อีกบ้างและพอคุณได้คำตอบสุดท้ายครับ The 5 Whys นะครับชื่อเวิร์กช็อปนี้เก็บไว้ให้ดีครับเพราะนั่นคือเหตุผลที่สำคัญที่คุณทำสิ่งที่ตัวเองกำลังมุ่งมั่นอยู่นั่นเองทีนี้พอเราถาม why แล้วมาถามข้อต่อไปแล้วคุณต้องการทำอะไรเพื่อที่จะสำเร็จใน why นี้แล้วอะไรหรือคำตอบที่คุณได้รับมาขอให้ลงรายละเอียดให้มากขึ้นเรื่อยๆครับสมมุติผมต้องทำพอดแคสต์แล้วกันผมก็จะลงรายละเอียดพอดแคสต์เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับหนังสือการพัฒนาตัวเองรวมไปถึงเรื่องของบทเรียนในการประสบความสำเร็จในชีวิตเรื่องของจิตวิญญาณนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าจะทำให้คนมีอิสรภาพในชีวิตได้ผมก็จะลงรายละเอียดอีกแล้วผมอยากจะทำสัปดาห์ละกี่ครั้งล่ะจริงๆทุกวันนี้ผมอัดคลิปประมาณสัปดาห์ละ 4-5 ครั้งนะครับลงรายละเอียดไปให้มากที่สุดครับแล้วปิดท้ายด้วยคำถามสุดท้ายคุณจะทำเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่ดีครับอันนี้จะเป็นคำถามเชิงโคชชิ่งนะครับ3 คำถามนี้ครับลองตอบกับตัวเองดูแล้วแน่นอนครับผมไม่สามารถตอบแทนคุณผู้ฟังได้เลยเพราะมันคือสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกซึ่งเป็นเจตจำนงอิสระของตัวท่านเองเอาล่ะครับเรามาพูดว่าด้วยเรื่องของการปลดล็อกศักยภาพตัวเองเมื่อกี้ผมเชื่อว่าถ้าคุณหาเป้าหมายเจอคุณจะมีวินัยและความมุ่งมั่นมากขึ้นทันทีเลยเรามาดูตัวที่2 negative emotion ครับว่าด้วยอารมณ์ด้านลบนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้มนุษย์ปลดล็อกศักยภาพตัวเองไม่ได้ครับ negative emotion negative emotion ตัวหลักๆนะครับคือสิ่งที่เรียกว่า fear หรือความกลัวครับความกลัวคือหนึ่งในอารมณ์ด้านลบที่ฉุดรั้งศักยภาพของมนุษย์มากที่สุดและเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังเข้าใจคำว่าความกลัวจริงๆผมจะขอนำโมเดลของคุณนโปเลียนฮิลมานะครับความกลัวพื้นฐานของมนุษย์ซึ่งคุณนโปเลียนฮิลได้แบ่งออกมาเป็น6อย่าง1คือกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์ความกลัวนี้คือความกลัวที่หนักหนาสาหัสที่สุดสำหรับมนุษย์2คือกลัวแก่3คือกลัวยากจน4คือกลัวสุขภาพทรุดโทรม5คือกลัวไม่ได้รับความรักหรือกลัวสูญเสียความรักและ6คือกลัวตายครับอีกรอบนะครับกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์กลัวความแก่กลัวความยากจนกลัวสุขภาพทรุดโทรมกลัวสูญเสียความรักและกลัวตายความกลัวทั้ง6นี้คือความกลัวพื้นฐานและต่อไปครับโจทย์ที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังคิดว่ามีความกลัวอะไรบ้าง1ใน6ตัวนี้ที่กำลังฉุดรั้งคุณอยู่ขอให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเองครับเรามี1ใน6ความกลัวนี้เสมออย่างผมเองเห็นแบบนี้ผมก็มีความกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ้างนะครับบางทีผมเองก็ยังมีความกลัวสูญเสียสุขภาพอยู่นะครับหรือบางทีผมอาจจะยังมีความกลัวความแก่ชราอยู่ด้วยก็ได้นี่คือผมเปิดความจริงเลยครับเพียงแค่ว่าผมไม่ได้ปล่อยให้ความกลัวนั้นมาเป็นตัวขับเคลื่อนผมนั่นเองและคุณผู้ฟังครับลองดูครับ
ถ้าคุณมี1 ใน 6ความกลัวนี้ไม่เป็นไรครับ เราเป็นมนุษย์แต่สิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือเราได้ขับเคลื่อนตัวเองด้วยการหนีความกลัวเหล่านี้อยู่หรือเปล่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในเชิงความสำเร็จจะมีอยู่2แบบครับคือ toward กับ away from ลองคิดภาพตามผมนะครับคนที่ดำเนินชีวิตแบบ toward ก็คือเปรียบเสมือนการปีนเขาแล้วก็มองไปที่ยอดเขาแล้วก็ดื่มด่ำความสวยงามระหว่างทางการปีนเขาของเขามันก็จะดูสนุกดูมีความสุขมากเลยแต่ถ้าเป็นการปีนเขาแบบ away from มันเหมือนกับการที่เขากำลังปีนเขาแล้วมองลงไปข้างล่างเหมือนกำลังหนีบางอย่างหนีเสือหนีหมีหนีอะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลาและแน่นอนว่าการปีนเขาแบบนี้มันจะน่ากลัวมันจะดูมีแต่ความทุกข์ระทมคุณผู้ฟังกำลังปีนเขาแบบไหนอยู่ครับอันนี้บทเรียนสำคัญมากนะครับในการเข้าใจว่าการขับเคลื่อนตัวเองด้วยความกลัวระยะยาวมันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีดังนั้นคุณผู้ฟังเข้าใจความกลัวพื้นฐานแล้วเรามาดูวิธีการลดความกลัวดูครับสมมติคุณผู้ฟังจะทำอะไรสักอย่างแล้วรู้สึกกลัวมากเลยลองถามคำถามนี้ดูครับความกลัวนี้จะยังสำคัญอีกไหมใน10 นาทีข้างหน้าความกลัวนี้จะยังสำคัญอีกไหมใน10 สัปดาห์ข้างหน้าและความกลัวนี้จะยังมีผลอะไรอีกไหมในอีก10 ปีข้างหน้าถ้าคำตอบคือไม่และก็ไม่นะครับไม่มีเหตุผลที่เราจะปล่อยให้ความกลัวมาดึงเราไว้ครับจบครับนี่คือการลดความกลัวและต่อไปวิธีเอาชนะความกลัวยังจำได้ไหมครับ1 ใน 6ความกลัวพื้นฐานของมนุษย์ความกลัวที่หนักหนาสาหัสที่สุดคือการกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์มันคือเรื่องของ spotlight effect ครับเรามักจะคิดว่ามีคนคอยสอดส่องและมองเราอยู่ตลอดเวลาเชื่อเถอะครับไม่ว่าใครก็ตามก็คิดแบบนี้กับตัวเองเราทุกคนสนใจตัวเองอยู่แล้วครับแต่ในขณะเดียวกันก็ด้วยความที่ทุกคนสนใจแต่ตัวเองคุณก็เลยไม่จำเป็นต้องกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์ครับเพราะเดี๋ยวคนอื่นก็ลืมไปแล้วมีแค่ตัวเราเท่านั้นที่เห็นตัวเราจริงๆดังนั้นครับเราทุกคนต่างสนใจเรื่องของตัวเองมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วนั่นเองบทเรียนสุดท้ายครับ breakthrough เริ่มต้นครับต่อไปนี้จะเป็นแนวทางในการเริ่มต้นสร้างประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลและคุณยังรู้สึกดีกับงานนั้นอย่างแรกครับระวังการผัดวันประกันพรุ่งเพราะเวลาที่คุณไม่ทำอะไรมันง่ายมากที่เราจะเฉื่อยชาและผัดผ่อนอีกหากวันนี้เราผัดวันประกันพรุ่งนี้เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเราจะไม่ทำอีกแล้วการผัดวันประกันพรุ่ง1 ครั้งนะครับมันคือการปล่อยให้ล้อไม่หมุนและเมื่อล้อมันไม่หมุนมันก็จะไม่มีโมเมนตัมมันก็เท่ากับว่ามันจะมีแนวโน้มสูงมากที่เราจะยังผัดวันต่อในวันรุ่งขึ้นหรือในช่วงเวลาต่อไปจงหาให้ได้ครับว่าแรงเสียดทานในชีวิตของคุณจริงๆคืออะไรคุณหมดไฟกับงานนั้นเพราะอะไรไม่มีเป้าหมายที่แน่ชัดไม่ตรงกับค่านิยมของคุณหรือคุณรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณปรารถนายาแก้อาการผัดวันประกันพรุ่งก็คือทำอะไรบางอย่างวางแผนและมีตัวแสดงผลครับ1 ในเครื่องมือที่เร็วที่สุดก็คือการเขียน to do list เพราะการเขียน to do list ครับคุณได้วางแผนและเมื่อคุณทำงานหรือแผนนั้นเสร็จคุณได้ขีดค่ามันคือการแสดงผลมันคือการบอกกับจิตใต้สำนึกว่าคุณมีพัฒนาการและเมื่อคุณมีพัฒนาการนั่นแหละครับล้อหรือโมเมนตัมจะเริ่มเคลื่อนและเมื่อโมเมนตัมเริ่มเคลื่อนเมื่อคุณออกแรงอีกคุณจะออกแรงน้อยลงแต่ล้อก็จะยังเคลื่อนต่อไป To do list คือตัวสร้างโมเมนตัมที่ดีมากครับผมเลยให้ผู้ร่วมงานร่วมคิดค้นสิ่งนี้มาองค์กรของเราจึงสร้าง To do list ขึ้นมานั่นเองดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับซึ่งสำหรับ To do list นะครับขอบคุณคุณผู้ฟังจริงๆครับคือสต็อกไม่เคยทันเลยเป็นตัวที่ขับเคลื่อนชีวิตของเราได้ดีจริงๆครับมันคือเหตุผลสำคัญเพื่อที่คุณจะได้มีเวลาชีวิตเพิ่มขึ้น
และคุณรู้สึกดีกับเวลาชีวิตของตัวเองมากขึ้นอะไรจะคุ้มค่าไปกว่านี้จริงไหมครับดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อจากนั้นก็คือวางแผนแสดงผลและก็ค่อยๆประคับประคองตัวเองตรงนี้แหละครับที่วินัยหรือความสามารถในการทำสิ่งที่ต้องทำในเวลาที่ต้องทำในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้อยากจะทำจะเริ่มเข้ามามีบทบาทแต่ก่อนที่คุณจะใช้วินัยมาจับตั้งแต่เราเรียนกันไปในเฟสแรกเราบูสต์พลังเราปลดล็อกตัวเองเราเริ่มต้นทำสิ่งสำคัญและเริ่มมีการวางแผนทีนี้วินัยของคุณมันจะถูกสร้างขึ้นมาได้ง่ายมากขึ้นแล้วครับและนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ Feel Good Productivity ที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันสำหรับวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อน To Do List ไม่รู้ว่าจะยังพอมีอยู่ในวันที่ผมลงคลิปนี้หรือเปล่าแต่ถ้ามีอยู่รีบซื้อนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ